เกิดพายุหิมะถล่มกระทันหันใกล้เทือกเขาเอเวอเรสต์นะคะมีผู้ประสบภัยเกือบ1,000 คนเลยทีเดียวค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจีนก็ช่วยเหลือได้แล้วหลายร้อยคนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะถ่ายโดยผู้เห็นเหตุการณ์แสดงให้เห็นถึงสภาพอากาศที่หนาวจัดและมีหิมะตกหนักใกล้บริเวณยอดเขาเอเวอเรสต์ยอดเขาสูงสุดในโลกที่ตั้งอยู่พรมแดนเนปาลและเขตปกครองตนเองทิเบตของจีนหลังเกิดพายุหิมะแบบกระทันหันบริเวณเส้นทางธรรมชาติแถบหุบเขาทำให้นักเดินป่าไต่เขาติดค้างจำนวนมากและยังมีภาพขณะนักไต่เขาเดินลุยหิมะท่ามกลางทัศนวิสัยย่ำแย่ที่มองเห็นไม่ชัดเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกเกือบ1,000 คนซึ่งติดอยู่บนจุดตั้งแคมป์บริเวณฝั่งตะวันออกของยอดเขาเอเวอเรสต์หรือฝั่งทิเบตหลังเกิดพายุหิมะถล่มอย่างกระทันหันชาวบ้านท้องถิ่นกับทีมกู้ภัยจำนวนหลายร้อยคนถูกส่งขึ้นไปเก็บกวาดหิมะที่กีดขวางเส้นทางไปสู่จุดตั้งแคมป์ซึ่งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากกว่า 4,900 เมตรสำนักข่าว CCTV ของจีนรายงานว่ามีนักท่องเที่ยวและนักปีนเขาได้รับความช่วยเหลือแล้ว350 คนและอีก200 คนกำลังถูกพาไปยังที่ปลอดภัยหิมะเริ่มตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่เย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาและทวีความรุนแรงบริเวณที่ลาดชันฝั่งตะวันออกของยอดเขาเอเวอเรสต์ในทิเบตซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมไปปีนเขาด้านบริษัทท่องเที่ยวเขตทิงกรีระงับการขายตั๋วและห้ามเข้าถึงจุดชมวิวของยอดเขาเอเวอเรสต์ตั้งแต่วันเสาร์เพื่อความปลอดภัยค่ะ